พวกเราที่เหลือเป็นไงบ้างส่วนใหญ่เจ็บหนักกันทั้งนั้นเลยกัสถ้าเจ้าพวกนั้นฉวยโอกาสบุกมาคงต้องแย่แน่ๆรีบแบ่งคนที่ยังไหวไปเฝ้ายามไว้ก่อนดีกว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้เดี๋ยวก็มีคนเอาขยะมาทิ้งอีกพวกดาร์กซิสก็จะโผล่มาได้อีกเรื่อยๆเราคงต้องจัดการปัญหาที่ต้นเหตุแล้วล่ะกัสคือเรามีเรื่องมาปรึกษานิดหน่อยอะได้ว่ามาสิเราว่าตอนนี้นายรีบช่วยเราคืนร่างเดิมเถอะนะก่อนที่เจ้าพวกดาร์กซิสจะเอาขยะที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมาสร้างกองทัพได้อีกอะ นายอยากกลับบ้านในขณะที่พวกเราล้มตายบาดเจ็บเนี่ยนะไม่ใช่นะกัสเราหมายความว่าถ้าเราไปบอกทุกคนให้เข้าใจปัญหาไม่สร้างขยะออกมาเรื่อยๆอะพวกดาร์กซิสก็จะอ่อนกำลังลงแล้วพวกนายจะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ไงแล้วเราสัญญาว่าเราจะกลับมาช่วยพวกนายที่นายพูดนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันไม่เป็นไรแล้วดีขึ้นแล้วล่ะแล้วนายล่ะดีขึ้นแล้ว เฮ้ยกัสอย่างน้อยแผนของเปียกก็ช่วยพวกเราที่เหลือให้ออกมาได้สำเร็จนะงั้นตามใจนายก็แล้วกันถ้างั้นอย่าไปถือสากัสเลยนะเปียกเขาเป็นผู้นำที่ต้องดูแลทุกๆชีวิตของไมโครแมนให้ปลอดภัยแต่นับวันเราก็ยิ่งอยู่ยากมากขึ้นเพราะการทิ้งขยะที่ไม่เป็นที่ของมนุษย์แต่นายอะไม่เหมือนมนุษย์คนอื่นๆนะเปียกขอบใจนะแพ็คตกลงแล้วนายจะให้พวกเราช่วยนายยังไงล่ะคิดออกแล้วพอไม่มีเจ้าเปียกก็ไม่มีใครให้ลอกกันบ้านเลยต้องลำบากมานั่งทำการทดลองเองแบบเนี้ยน่าเบื่อจริงๆเลยฉันตั้งหากที่ทำให้นายทำเองอะไรกันเล่าไหนว่าไงนะเปล่าไม่มีอะไรหรอกรออีกแป๊บนึงก็แล้วกันฉันเรียกกรีนให้มาช่วยแล้วล่ะคืนนั่งทำเองพรุ่งนี้ก็ไม่เสร็จบิ๊กเปียกอยู่ตรงนี้มาดูเร็วมุกอะไรอีกล่ะไม่ขำนะเว้ยรีบทำกันบ้านให้เสร็จเถอะนะรีบมาดูนี่ดิเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรไหนเฮ้ยเจ้าเปียกมันอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยเฮ้ยเหมือนเปียกมันจะพูดอะไรกับพวกเราฮะแต่ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยต้องใช้เจ้านั่นสินะนี่เลยบ้านให้เหมือนอย่าให้ตกหล่นนะชินพวกไมโครแมนอุตส่าห์เสี่ยงเข้าไปวาดรูปแผนผังประตูมิตินี่มาให้เรามันเป็นทางเดียวที่จะคืนร่างของเราได้ฉันว่าเนี่ยน่าจะเหมือนเป๊ะๆแล้วนะดูวงจรมันซับซ้อนมากเลยนะเราจะไปหาชิ้นส่วนพวกนี้ได้จากที่ไหนล่ะถ้าพวกมะนาวสายทองแดงอะไรพวกเนี้ยหาไม่ยากหรอกจะมีชิปแกนกลางตัวต้นกำเนิดพลังนี่แหละที่อาจจะหายากหน่อยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงพ่อฉันเป็นนักสะสมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชั้นเซียนเลยต้องมีชิปตัวนั้นอยู่ในห้องเก็บของแน่ๆจริงเหรอชินงั้นจะรออะไรล่ะพวกเรารีบไปบ้านชินกันเลยดีกว่าขอบใจนายมากนะกัสเราจะรีบหาทางกลับมาช่วยพวกนายให้เร็วที่สุดเลยข้าจะคอยดูว่าพวกมนุษย์จะทำอะไรได้บ้างหมดธุระแล้วข้าไปก่อนละนี่มีคนสามารถเข้าไปในโลกจิ๋วได้จริงๆเหรอเนี่ยพ่อหวงของพวกนี้มากถ้าไปขอตรงๆคงไม่ได้แน่จะไปแล้วนะอ้าวชินโดนแน่เลยเย้ยมานี่สิชินพ
พ่อมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่สุดยอดให้ดู โอ้ยเกือบไปแล้ว อยู่ไหนนะ อยู่ไหน ไม่มีนี่ เจอแล้วนี่ไง เดี๋ยว เจ้าเปี๊ยกกลับมาตัวเท่าเดิมแล้ว คราวเนี้ยเอายังไงต่อดีล่ะ เราต้องไปหาป้าจิ๋วอ้าว ป้าจำได้ไหมครับ ที่ป้าเคยบอกว่าจะให้ผมช่วยรณรงค์การคัดแยกขยะ เพื่อจัดการปัญหาขยะล้นโลกอ่ะ ผมว่าเราต้องรีบจัดการเรื่องนี้แล้วนะครับจำได้สิจ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนทำไมพวกเธอดูรีบร้อนขนาดนี้ล่ะ ป้าครับ ป้ารู้ไหมครับว่ามีโลกจิ๋วที่มีสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วอยู่เต็มไปหมด มีทั้งฝ่ายดีที่คอยพิทักษ์ธรรมชาติ และก็ฝ่ายที่ไม่ดีที่เกิดจากขยะที่เราทิ้งเรี่ยราดเต็มไปหมดเลยอะถ้าเราไม่รีบจัดการปัญหานี้ พวกฝ่ายดีจะถูกทำลายหมด แล้วโลกของเราต้องแย่แน่ๆเลยครับ ผู้ใหญ่แบบป้าจิ๋วจะเชื่อเด็กอย่างพวกเราจริงๆเลย ป้าเชื่อจ้าความจริงน่ะ ป้าศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วจ้าแต่ไม่คิดว่าจะมีคนหลุดเข้าไปในโลกจิ๋วได้แบบนี้ ถ้าเราจะช่วยพวกไมโครแมนแล้วก็ พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันจัดการกับปัญหาขยะตั้งแต่ต้นทาง การจัดการขยะอย่างครบวงจรสามารถแบ่งเป็น3ขั้นตอนใหญ่ๆให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือการคิดลดคัดแยกการใช้ประโยชน์และการทำลายเราควรเริ่มให้ความสำคัญตั้งแต่ที่ต้นทางนั่นคือการคิดเพราะหากเรามีวิธีคิดที่ดีเราก็จะควบคุมการสร้างขยะได้ทำให้มีระบบการลดคัดแยกขยะตามประเภทเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ตามมาและสุดท้ายเราก็จะมีขยะเหลือสำหรับเอาไปทำลายแค่นิดเดียวหลักการคิดในการจัดการขยะที่สำคัญก็คือหลัก 3R Reduce หรือการลดคือลดการใช้ทรัพยากรและลดการบริโภคทรัพยากรที่ฟุ่มเฟือยเช่นการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกโดยไม่จำเป็น Reuse หรือการใช้ซ้ำคือการนำสิ่งของเครื่องใช้ที่ยังใช้ได้มาใช้ต่อเช่นการนำขวดเปล่าที่แข็งแรงนำมาตัดครึ่งก็ใช้ทำกระถางต้นไม้ได้หรือนำกระป๋องน้ำอัดลมที่ใช้แล้วนำมาเย็บทำเป็นหมวกหรือกระเป๋าก็ยังได้ Recycle คือการนำขยะบางชนิดมาแปรรูปแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้เช่นขวดเก่าที่ใช้แล้วสามารถนำไปส่งโรงงานรีไซเคิลเพื่อทำเป็นเส้นใยสำหรับทำเสื้อหนาวถุงพลาสติกหรือพรมได้เมื่อกำหนดกรอบการจัดการขยะตามหลัก 3R นี้แล้วขั้นต่อไปเราก็จะทำการคัดแยกขยะเป็น4ประเภทขยะอินทรีย์คือขยะที่มาจากธรรมชาติหรือสิ่งมีชีวิตย่อยสลายเน่าเสียง่ายเช่นเศษอาหารผักผลไม้เนื้อสัตว์ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีเขียวเพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองได้เศษผักเศษผลไม้นำไปหมักในถังหมักเติมจุลินทรีย์เพื่อช่วยเร่งการย่อยสลายทิ้งไว้ไม่นานก็จะได้น้ำหมักชีวภาพเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมายอย่างเช่นนำไปฉีดพ่นแปลงผักป้องกันแมลงหรือเติมในน้ำเสียช่วยลดความสกปรกของแหล่งน้ำได้นอกจากนี้พวกมูลสัตว์เศษอาหารก็สามารถหมักให้ย่อยสลายจนเกิดก๊าซชีวภาพใช้แทนก๊าซหุงต้มในครัวเรือนได้อีกด้วยขยะรีไซเคิลคือขยะนำกลับมาใช้ได้ใหม่ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุที่มีสัญลักษณ์รีไซเคิลเช่นขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องกระดาษเศษเหล็กท่อ PVC ขยะประเภทนี้
ให้แยกใส่ถังสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิลและจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้ใหม่ ดังนั้นขยะพวกนี้จึงมีคนคอยรับซื้ออยู่ ถ้าเจอก็รีบแยกไว้ให้ดีเลยล่ะ ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารพิษ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ไม่ควรนำมารวมกับขยะชนิดอื่นๆ โดยเด็ดขาด เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาฆ่าแมลง ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีส้ม เพื่อจะได้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธี หากนำขยะอันตรายไปรวมกับขยะประเภทอื่น ในขั้นตอนของการกำจัด อาจทำให้สารพิษที่อยู่ภายใน แพร่กระจายสู่อากาศ หรือแหล่งน้ำใกล้เคียง หากสูดดมหรือสัมผัส อาจทำให้เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เราจึงต้องจัดเก็บขยะกลุ่มนี้ให้มิดชิด ก่อนนำไปทิ้งในถังขยะทุกครั้งนะคะ ขยะทั่วไปเป็นขยะที่นำกลับมาใช้ไม่ได้ ขยะประเภทนี้จะต้องใช้เวลานานในการย่อยสลาย เช่น โฟม เปลือกลูกอม ซองขนม ถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังสีน้ำเงิน เพื่อจะถูกนำไปฝังกลบรอการย่อยสลาย แต่ละชนิดจะต้องใช้เวลาในการย่อยสลายแตกต่างกันไป ซึ่งโฟมต้องใช้เวลาในการย่อยสลายยาวนาน ขั้นตอนต่อไปถัดจากการคิดและการใช้ประโยชน์ก็คือ การเอาขยะที่เหลือจากการคัดแยกขยะ4ประเภทนี้ไปทำลายสำหรับขยะอันตรายจะถูกนำไปจัดการเป็นพิเศษ ตามกระบวนการของผู้เชี่ยวชาญ ส่วนขยะทั่วไปเราจะกำจัดด้วยการเผาและนำไปฝังกลบอย่างถูกสุขลักษณะ ซึ่งความร้อนจากการเผาขยะจะทำให้เกิดไอน้ำไปปั่นเครื่องปั่นไฟ ผลิตกระแสไฟฟ้ามาใช้ได้อีกต่อหนึ่ง สุดท้ายขยะและขี้เถ้าที่เหลือจากการเผา เราจะนำไปฝังในหลุมฝังกลบในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการการกำจัดขยะอย่างสมบูรณ์จ้ะ แล้วพวกเธออยากรู้ไหมว่าการจัดการขยะครบวงจรนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้เราเยอะขนาดไหนอะอยากรู้ครับ